สวัสดีญาติมิตรสาธุชนทุกท่านนะครับในการบรรยายธรรมในหัวข้อการให้ทานที่คุณอาจไม่รู้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกครั้งนี้เป็นครั้งที่7นะครับเราอยู่ในส่วนหัวข้อทักษิณาก็คือฝ่ายผู้รับซึ่งมีผลทำให้การให้ทานมีผลมากหรือน้อยอย่างไรในครั้งที่แล้วได้ขึ้นประสูตรก็คือทักขิณาวิภังคสูตรไปได้หน่อยหนึ่งตอนต้นตอนนี้ก็จะได้ต่อเนื้อหาจากในครั้งที่แล้วก็มาทบทวนนิดหนึ่งในทักขิณาวิภังคสูตรพระเจ้าได้ตรัสจำแนกในเรื่องของปาติปุคริกทานกับสังฆทานคำว่าปาติปุคริกทานก็หมายถึงทานที่ผู้ให้มีเจตนาจะให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งส่วนสังฆทานก็คือทานที่ผู้ให้มีเจตนาจะให้แก่ใครก็ได้ซึ่งเป็นสังฆะเป็นผู้รับคำว่าสังฆะก็คือเป็นในภาษาไทยก็คือใช้คำว่าสังคมนั่นเองก็คือต้องการให้กับสังคมนี้ในสังฆะนี่จะจำแนกเป็น2ก็คือในหมู่สังฆะของพระภิกษุก็เป็นสงฆ์ของพระพุทธเจ้ากับสังฆะในหมู่มนุษย์ก็คือชาวบ้านทั่วไปงั้นเวลาเราให้ทานเนี่ยเราสามารถที่จะให้เป็นบุคคลก็ได้เช่นตั้งใจให้กับพ่อแม่พี่น้องคนรักนี่ก็เป็นปาติปุคริกทานในฝ่ายทางโลกแล้วก็ถ้าเกิดเราให้เป็นส่วนรวมเช่นเราไปมอบเงินให้กับโรงพยาบาลสถานสงเคราะห์เด็กสถานสงเคราะห์คนชราไปให้มูลนิธิเด็กมูลนิธิยูนิเซฟให้อาหารการศึกษากับเด็กอะไรที่เราไม่รู้ว่าคนรับเป็นใครก็เรียกว่าเป็นสังฆทานเหมือนกันแต่ว่าเป็นสังฆทานในฝ่ายมนุษย์ชาวโลกทั่วไปถ้าเทียบผลและอานิสงส์เราให้ทานกับคนที่เจาะจงเช่นให้กับพ่อแม่พี่น้องภรรยาสามีหรือว่าขอทานก็ตามเป็นการเจาะจงให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งก็เป็นปาติปุคริกทานซึ่งมีผลมีอานิสงส์น้อยแต่ถ้าเมื่อไรที่เราให้กับสังฆะในหมู่มนุษย์ก็คือมนุษย์ที่ว่าเป็นมูลนิธิต่างๆก็จะเป็นสิ่งที่มีผลมีอานิสงส์มากก็คือเทียบกันไม่ได้มีผลมากกว่ามากที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่ามุ่งตัวเจตนาของผู้ให้คนเราสามารถให้กับคนที่เรารู้จักได้ไม่ยากแต่เราให้กับคนที่เราไม่รู้จักยากเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือใครก็ได้ที่ตกทุกข์ได้ยากโดยไม่ได้มีความสัมพันธ์กันก็มีผลมากมีอานิสงส์มากเพราะว่ามันไปขจัดความตระหนี่ในใจด้วยแล้วก็สามารถที่จะละความยึดติดหวงแหนอยู่เฉพาะกับพวกพ้องของตนได้ก็มีจิตกว้างขวางแผ่ไปสู่สังคมอย่างว่าถ้าเกิดเราให้กับคนที่รู้จักผลแห่งทานก็ทำให้อนาคตเราก็ย่อมได้ทรัพย์คืนมาจากคนที่รู้จักเหมือนกันในภพใดชาติใดหรือในชาตินี้ก็ตามเราก็ได้คืนมาจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเป็นต้นแต่ถ้าเกิดเราให้กับสังคม
เมื่อบุญผลิผลสังคมก็จะคืนแก่เราคือคนจำนวนมากทั้งที่เราอาจจะรู้หรือไม่รู้จักก็ตามก็จะยินดีช่วยเหลือเราแม้ว่าเราจะไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวก็ตามนี่ก็เป็นเรื่องของสังฆทานในหมู่มนุษย์แต่ว่าในความมุ่งหมายที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงสังฆทานที่มีผลมากมุ่งหมายไปที่สังคมสงฆ์เพราะว่าเป็นอุดมบุคคลคือเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมการให้กับสงฆ์ก็ทำให้ผู้รักษาธรรมะไว้ก็สามารถที่จะดำรงอัตภาพเพื่อการเผยแผ่พระธรรมได้ก็ทำให้สังคมโดยรวมดีขึ้นนั่นเองดังนั้นการให้กับสงฆ์ก็จะมีอานิสงส์มากกว่าคือสงฆ์หมายถึงสาวกของพระพุทธเจ้าหรือว่าในหมู่ภิกษุสงฆ์เนี่ยก็จะมีอานิสงส์เหนือกว่าการให้กับสังคมมนุษย์แต่ถ้าเทียบว่าการให้กับสงฆ์บุคคลเช่นให้กับพระภิกษุสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งที่เรารู้จักกับให้หมู่มนุษย์ให้กับสังคมมนุษย์อันไหนมีผลอานิสงส์มากกว่ากันก็ข้างหน้าก็จะได้ไปเฉลยก็พูดในที่นี้ก่อนในเวลามัสสูตรก็ได้ตรัสไว้ชัดเจนว่าการให้ในสังคมมนุษย์แม้จะให้เป็นสงฆ์ในหมู่มนุษย์การให้ทานอย่างนั้นตลอด7 ปี7 เดือนก็ยังไม่ได้อานิสงส์เท่าการให้กับบุคคลผู้เป็นสงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบในพระศาสนาแม้เพียงครั้งเดียวฉันถ้าเทียบกันให้อย่างนี้กันให้กับพระสงฆ์จะมีผลอานิสงส์มากกว่าแต่ถ้าเทียบที่ใช้คำว่ามากกว่านี้ท่านก็ตรัสว่าหมายถึงการให้กับบุคคลผู้เป็นพระโสดาปัตติมรรคพระโสดาปัตติผลบุคคลจึงจะมีอานิสงส์มากที่ว่าแม้ให้กับชาวบ้านถึง7 ปี7 เดือนแม้ให้กับสังคมมนุษย์แล้ว7 ปี 7 เดือนก็ยังไม่เท่ากันให้กับสงฆ์สาวกของพุทธเจ้าแล้วถ้าเกิดเราติเปรียบต่ำลงมาล่ะว่าให้กับพระสงฆ์ผู้ไม่ใช่พระอริยบุคคลหรือไม่ใช่ผู้ปฏิบัติเพื่อโสดาปัตติมรรคกับให้กับสังคมมนุษย์อันนี้ต้องอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติถ้าภิกษุรูปนั้นประพฤติดีปฏิบัติชอบก็ได้อานิสงส์มากถ้าเป็นภิกษุทุศีลก็ได้อานิสงส์น้อยอย่างนี้การให้กับสังคมมนุษย์ก็อาจจะได้อานิสงส์เหนือกว่าเพราะในหมู่สังคมมนุษย์นี้ก็ต้องไปจำแนกละเอียดอีกทีหนึ่งว่าในหมู่นั้นมีผู้รับซึ่งเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหรือไม่หมายถึงเป็นอาริยบุคคลซึ่งเป็นคฤหัสถ์มีหรือไม่ในผู้รับเหล่านั้นก็จะไปเปรียบในเรื่องคุณธรรมกันอีกรอบหนึ่งในตอนต้นของพระสูตรก็ได้เล่าถึงเรื่องของพระนางโคตมีได้นำผ้ามาถวายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ตรัสให้พระนางถวายแก่สงฆ์พระพุทธเจ้าก็ไม่ยอมรับพระอานนท์ก็ได้ทูลลบเล้าพระพุทธเจ้าให้คิดถึงบุญคุณของพระนางขอให้อนุเคราะห์ในการรับผ้าของนางเถิดแต่พระเจ้าก็ยังยืนกรานว่าไม่รับอยากจะให้พระนางโคตมีถวายแก่สงฆ์อยู่นั่นเองพระเจ้าจึงได้ตรัสให้กับพระอานนท์ได้ฟังถึงเรื่องปาติปุกริกทานมี14 ประเภทคือบุคคลที่เป็นผู้รับซึ่งผู้ให้เจาะจงให้เนี่ยมีบุคคล14 ประเภทสูงสุดที่ได้อานิสงส์สูงที่สุดก็คือการให้กับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ลงมาโดยลำดับเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์
พระอรหัตตมรรคพระอนาคามีพระอนาคามิมรรคพระสกิทาคามีพระสกิทาคามิมรรคพระโสดาบันแล้วก็พระโสดาปัตติมรรคลดหลั่นลงมาจนถึงผู้ที่เป็นนักบวชนอกศาสนาแต่เป็นผู้ปราศจากกามราคะลองลงมาก็เป็นผู้มีศีลเป็นบุคคลมีศีลเท่านั้นยังไม่ได้บรรลุธรรมลองลงมาเป็นผู้ทุศีลลองมาเป็นสัตว์เดรัจฉานก็รวมเป็น14ประเภทนี่ถามว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสลำดับของผู้ที่ปราศจากกามราคะไว้ในลำดับล่างท่านก็ให้เหตุผลด้วยความที่ว่านักบวชนอกศาสนาอย่างนี้ก็เป็นผู้ที่ยังไม่เข้าสู่พระรัตนตรัยคำว่าไม่เข้าสู่พระรัตนตรัยก็แปลว่ายังต้องมีความเข้าใจผิดต่อชีวิตในบางเรื่องคือผู้ที่เข้าใจหลักพระศาสนาคือเป็นผู้ที่เชื่อหลักของกรรมรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากการกระทำของเราเองทั้งนั้นเป็นผู้ถือเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นที่ถูกต้องว่าคนเราจะได้อะไรจะเป็นไปอย่างไรนี้ก็เกิดแต่การกระทำของตนทั้งนั้นแต่ว่านักบวชนอกศาสนาแม้จะปราศจากกามราคะด้วยการทำสมาธิได้แต่ก็มีความยึดถือโดยความเป็นตัวตนบ้างคือเห็นว่ามีตัวมีตนที่แท้จริงของตนที่เวียนว่ายตายเกิดไปด้วยอัตตาตัวตนในพุทธศาสนานี้เราเองยอมรับถึงการเวียนว่ายตายเกิดว่ามีจริงภพนี้ภพหน้านรกสวรรค์มีจริงแต่ว่าไม่มีตัวตนของบุคคลผู้เวียนว่ายตายเกิดแต่ว่าการเวียนว่ายตายเกิดนี้เป็นจิตที่มีการเกิดดับสืบเนื่องไปเท่านั้นเหมือนเช่นในขณะนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็ไม่มีตัวเราผู้นั่งอยู่ก็จะมีแต่เพียงจิตนี้กับรูปกายนี้ที่มีการเกิดดับตลอดเวลาหมายความว่าในขณะนี้ไม่มีตัวตนฉันใดในอนาคตก็ไม่มีตัวตนฉันนั้นแม้เรานั่งอยู่ขณะนี้ก็ไม่มีตัวตนของเราเพราะว่าไม่มีจิตที่คงที่ถาวรที่ไม่เกิดไม่ตายอยู่ที่กายเหล่านี้อย่างนี้ไม่มีแต่จิตที่เกิดดับเกิดดับเกิดดับเรียกว่าเกิดตายเกิดตายอยู่อย่างนี้มีการเกิดตายอยู่ทุกขณะเวียนเกิดเวียนตายในรอบแห่งวิถีจิตต่างๆรูปธรรมนี้ก็เหมือนกันก็ไม่มีตัวเราเป็นแต่เพียงขันธ์ห้าเป็นแต่เพียงธาตุสี่ประกอบกันชั่วคราวแล้วก็มีการเกิดดับทุกขณะเซลล์เราก็มีการตายมีการเกิดมีเซลล์เกิดตายเกิดตายในร่างกายเหล่านี้ตลอดเวลาในเม็ดเลือดของเราก็มีเม็ดเลือดเก่าที่แตกทำลายตายไปหายไปก็มีเม็ดเลือดใหม่สร้างขึ้นด้วยเหตุนี้มันจะไม่มีรูปธรรมที่คงที่อยู่มีแต่การเกิดดับเกิดดับของรูปธรรมในร่างกายนี้เช่นเดียวกับจิตที่ก็มีจิตที่ดับไปพร้อมกับอารมณ์เก่าแล้วเกิดขึ้นรับรู้อารมณ์ใหม่ตลอดเวลาฉะนั้นจึงไม่มีตัวตนของจิตใจแล้วก็ร่างกายที่คงที่ถาวรในคำที่ตรัสอย่างนี้ก็หมายถึงไม่มีตัวตนนั่นเองก็คือไม่มีตัวตนของรูปธรรมที่ยั่งยืนไม่มีตัวตนของนามธรรมที่ยั่งยืนฉะนั้นเมื่อในปัจจุบันยังไม่มีตัวตนของสิ่งที่เป็นจิตถาวรของรูปที่เป็นรูปถาวรเช่นการเกิดในภพใหม่แม้จะมีการเกิดก็เป็นการเกิดของจิตที่เกิดดับต่อเนื่องไปเรื่อยๆเป็นสันตติซึ่งอาศัยเหตุคือการมีกิเลสมีอาสวะกิเลสเนี่ยเป็นเชื้อให้เหนี่ยวนำให้จิตมีกระแส
แห่งกรรมนำไปเกิดเรื่อยๆไปรูปร่างกายนี้ก็เหมือนกันเมื่อเราตายจากภพนี้ธาตุสี่นี้ก็สลายตัวไปดินก็คืนสู่ดินน้ำคืนสู่น้ำไฟคืนสู่ไฟลมคืนสู่ลมรูปร่างกายนี้ก็แปรสภาพไปเป็นธาตุสี่ในรูปแบบอื่นเช่นกลายเป็นดินเป็นน้ำเป็นต้นเมื่อจิตสร้างอัตภาพใหม่ในจิตดวงใหม่ในภพใหม่ก็ไปประกอบเข้ากับธาตุสี่ในรูปแบบใหม่เช่นถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็ไปเกิดขึ้นอยู่ในครรภ์มารดาก็เป็นตัวอ่อนแล้วก็มีการเกิดดับแบ่งเซลล์ไปในภพใหม่เช่นเดียวกันเช่นตัวตนของบุคคลผู้เวียนว่ายตายเกิดโดยแท้นี้ไม่มีแต่การเกิดดับของรูปของนามเท่านั้นฉันจึงเรียกว่าไม่มีตัวตนผู้เวียนว่ายตายเกิดไม่มีตัวตนของผู้เวียนว่ายตายเกิดมีแต่เพียงธรรมชาติของรูปและนามมีการเกิดตายหรือเกิดดับตลอดเวลาแต่ว่ายังทรงอัตภาพที่มีการเกิดขึ้นเรื่อยๆไปตราบที่ยังมีกิเลสอาสวะฉะนั้นบุคคลที่อยู่นอกศาสนาเนี่ยไม่มีทางที่จะเข้าใจในเรื่องการเกิดดับของรูปของนามซึ่งไม่มีตัวตนได้เขาจะคิดถึงการมีจิตที่เที่ยงแท้ถาวรในทุกศาสนาเป็นอย่างนั้นมีแต่ในพุทธศาสนาเท่านั้นที่อธิบายการเกิดดับของจิตการเกิดดับของรูปเป็นเพียงศาสนาเดียวที่สอนอย่างนั้นให้เห็นถึงความไม่มีตัวตนที่แท้จริงของบุคคลฉะนั้นแม้บุคคลนอกศาสนาจะทำสมาธิได้เขาก็มีโมหะครอบงำคือมีความหลงครอบงำว่ามันมีตัวตนจริงๆในทุกศาสนาเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นศาสนาคริสต์ก็อาจจะอธิบายว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นจากอวัยวะของพระองค์จากร่างกายของพระองค์สร้างเป็นรูปมนุษย์ขึ้นในรูปของอาดัมกับอีฟคู่แรกแล้วก็ส่งต่อพันธุกรรมมาจนถึงเราในวันนี้ฉะนั้นรูปร่างกายของมนุษย์ทุกคนก็เป็นรูปเรียนแบบในรูปของพระเจ้าที่ส่งทอดมาฉะนั้นร่างกายจิตใจของเราเนี่ยถือว่าเป็นวิญญาณหรือเป็นพลังงานที่เที่ยงแท้ถาวรที่มาจากพระเจ้าส่งทอดชีวะมาให้ฉะนั้นร่างกายเราก็เป็นรูปร่างกายที่พระเจ้าเป็นผู้สร้างจิตเราก็เป็นจิตที่พระเจ้าเป็นผู้สร้างฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ถาวรที่พระเจ้าจะเป็นผู้ดลบันดาลทุกสิ่งให้ในศาสนาคริสต์ถือว่ามีชาตินี้ชาติเดียวมันไม่มีชาติหน้าเวียนว่ายตายเกิดชาติเดียวที่เราเกิดนี้เป็นชาติแห่งการพิสูจน์ศรัทธาเท่านั้นใครมีศรัทธาก็จะไปรอประตูสวรรค์เปิดที่พระเจ้าจะคัดเลือกบุคคลในโลกทั้งหมดผู้ใดศรัทธาในพระเจ้าก็ได้รับรางวัลขึ้นสู่สวรรค์พาราไดซ์ของพระองค์ผู้ใดไม่มีศรัทธาประตูสวรรค์ก็จะไม่รับเข้าก็ต้องไปอยู่ในนรกกับซาตานเพราะความไม่เชื่อฉะนั้นอย่างคำสอนศาสนาคริสต์อย่างนี้ก็คือมีตัวตนของบุคคลผู้เกิดขึ้นจากพลานุภาพแห่งพระเจ้าเป็นผู้สร้างแล้วก็รอเวลาแห่งการตัดสินเพื่อรวมเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าอย่างนี้เป็นตัวตนที่มีการเกิดขึ้นเพียงชาติเดียวเพื่อพิสูจน์ศรัทธาในศาสนาอิสลามก็ไม่ต่างกันคล้ายๆกันเพราะว่ามาจากต้นเดียวกันคือพระยะโฮวาในศาสนายูดาห์ยิวก็เหมือนกันในรูปเดียวกันคือทุกบุคคลในโลกนี้มาจากพานุภาพแห่งพระเจ้าเป็นผู้รังสรรค์ทั้งนั้นฉะนั้นจึงเป็นอัตตาตัวตนของพระเจ้าที่แบ่งภาคมาเป็นเราแต่ละคนอย่างในศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็เป็นตัวตนในอีกรูปแบบหนึ่งแต่แทนที่จะเรียกในชื่อว่าเป็นพระเจ้าก็เรียกในชื่อว่าเป็นพรหมเป็นพระพรหมมหาพรหมเป็นผู้สร้าง
ชีวะของเราแต่ละคนก็มาจากมหาพรหมเป็นผู้สร้างขึ้นเนรมิตขึ้นรังสรรค์ขึ้นฉะนั้นในหมู่มนุษย์ทั้งหลายก็เป็นจิตที่เกิดขึ้นจากอำนาจแห่งมหาพรหมเป็นผู้สร้างก็เป็นชีวะของมหาพรหมก็เรียกว่าเป็นอาตมันของแต่ละคนอยู่ที่ร่างกายเราซึ่งเป็นจิตที่ไม่มีการเกิดตายสิ่งที่เกิดตายในศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็คือรูปร่างกายนี้เท่านั้นที่มีการเกิดตายแต่จิตจะล่องลอยไปเกิดในรูปใหม่เรื่อยๆไปจนกว่าเมื่อไรที่เกิดปัญญามีความเข้าใจว่าพระพรหมเป็นพระเจ้าสูงสุดผู้สร้างแล้วภาคเพียรพยายามทำสมาธิเพื่อให้เกิดภาวะจิตเสมอด้วยพระพรหมก็จะกลับไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระพรหมอีกครั้งหนึ่งในพรหมโลกนั่นถือว่าเป็นที่สุดของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็คือการกลับไปรวมกับพระเจ้าที่อยู่ในชื่อของพระพรหมฉะนั้นตัวจิตใจของบุคคลในโลกนี้ในคติของพราหมณ์ฮินดูจึงเป็นอัตตาตัวตนที่คงที่ถาวรเวียนเกิดเวียนตายคติที่มาในพราหมณ์ฮินดูแบบเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ซึมซับเข้ามาสู่ทั้งในชมพูทวีปเนิ่นนานแล้วก็แผ่อิทธิพลมาสู่ในสุวรรณภูมิของเราด้วยอย่างในประเทศไทยนี่เราก็รับคติจากพราหมณ์ฮินดูมากซึ่งมีมาก่อนพระพุทธศาสนาจะเกิดขึ้นซะอีกในวัฒนธรรมของจีนเองแม้จะรับพระพุทธศาสนาเข้าไปแต่ก็รับไปภายหลังฉะนั้นความเชื่อก็ยังเป็นลักษณะของอัตตาตัวตนเหมือนเดิมเหมือนกันคือแม้จะรับคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยแต่ก็ยังเกิดความเข้าใจหรือคำสอนว่ายังมีตัวตนเที่ยงแท้ถาวรเช่นเดียวกันโดยคำสอนที่ว่าถ้าหากบุคคลทำความดีอัตตาตัวตนนี้ก็จะได้ขึ้นสวรรค์ไปอยู่กับเทวดาไปอยู่กับเมกเซียนฮ่องเต้ไปอยู่กับอาเนียไปอยู่กับพายุไลไปอยู่กับอะไรก็แล้วแต่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในสวรรค์สุขาวดีอะไรก็ได้อย่างคนจีนนี่พยายามจะไหว้เจ้าพยายามจะทำความดีให้ทานบริจาคทานช่วยเหลือกันกตัญญูก็หวังว่าจิตวิญญาณดวงเนี้ยที่มีอยู่ที่ตัวเราเมื่อตายจากภพนี้แล้วจะได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์เพื่อไปสวยความสุขในการเป็นเทพยดาในสวรรค์ชั้นต่างๆหรือถ้าเราทำความชั่วบาปกรรมที่เราทำนี้ก็จะทำให้เราต้องตกนรกโดยมีผู้ตัดสินก็คือฟ้าดินเทียนตีก็ฟ้าดินนี่เป็นผู้สร้างกฎสวรรค์ขึ้นว่าใครทำดีก็ได้ผลดีก็ได้รับขึ้นสู่สวรรค์ใครทำไม่ดีก็ได้รับตัดสินว่าต้องไปอยู่ในนรกหรือไปเกิดเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่ามีตัวตนของเทพยดาผู้ลิขิตผู้กำหนดกฎเกณฑ์นี้ขึ้นมาด้วยกฎแห่งฟ้าดินด้วยกฎแห่งสวรรค์จึงสร้างขึ้นนั้นอัตตาตัวตนก็จะหมุนเวียนเกิดตายไปตามบุญบาปขึ้นลงสวรรค์อย่างนี้นั้นถ้าเราดูคติจีนหนังจีนอย่างเงี้ยพวกที่อิงด้านศาสนาเช่นเรื่องพวกไซอิ๋วเราก็จะได้เห็นคติอย่างเนี้ยว่าเวลามนุษย์ถูกปีศาจทำร้ายจนตายอย่างเงี้ยบ้างก็จะได้ไปเกิดในสวรรค์แต่ว่าถ้าเกิดว่าปีศาจถึงกับทำลายดวงจิตของสัตว์นั้นหรือบุคคลนั้นจะดับตลอดกาลก็คือจิตมันดับสลายไปไม่สามารถที่จะเวียนว่ายตายเกิดได้อีกแล้วก็คือหายไปเลยเฉยๆอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดที่คนกลัวกันว่าจิตนี้ถ้าเกิดถูกปีศาจทำร้ายทำลายก็จะไม่มีโอกาสได้สวยความสุขไม่มีโอกาสได้เวียนว่ายตายเกิดอีกไม่มีโอกาสได้ขึ้นสวรรค์อีก
ไม่มีโอกาสจะได้พบเจอใครๆอีกแล้วเพราะว่าจะถูกทำลายจนดวงจิตมันหายไปเลยกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดที่ไม่มีโอกาสได้ผุดได้เกิดไม่ว่าเกิดที่ไหนก็ตามฉะนั้นคำสอนในศาสนาอื่นๆเนี่ยถ้าเว้นจากพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยจะไม่มีคำสอนในเรื่องความเป็นอนัตตาที่ว่าไม่มีรูปไม่มีนามที่เป็นตัวตนที่แท้จริงเช่นอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยที่ไม่เข้าใจตัวสภาวธรรมไม่เข้าใจปรมัตถธรรมแห่งการเกิดดับของรูปของนามก็ยังมีอวิชชาหรือโมหะเนี่ยครอบงำดวงจิตเรื่อยๆไประลึกถึงความเป็นตัวตนขึ้นมาครั้งใดก็จะเห็นถึงตัวเรามีตัวมีตนที่แท้จริงเรื่อยๆไปไม่ว่าศาสนาไหนก็ตามโดยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงจัดลำดับบุคคลแม้จะได้ฌานได้สมาธิขั้นสูงแล้วเนี่ยแต่ถ้าเป็นนักบวชนอกศาสนาก็ยังคงมีโมหะครอบงำอยู่ตลอดเวลานั่นเองฉะนั้นการทำบุญในผู้แม้แต่ได้ฌานเนี่ยก็ยังถือว่ามีอานิสงส์แม้จะมากแต่ก็ไม่ได้มากนักเท่ากับสัมมาทิฏฐิกับบุคคลคือผู้ที่ถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะแล้วสามารถทำสมาธิได้ก็จะเหนือกว่าผมพูดเป็นนอกเรื่องไปอธิบายเรื่องปรมัตถธรรมก็จบอยู่ตรงนั้นนะครั้งที่แล้วและพระเจ้าก็ตรัสสรุปในตอนท้ายของครั้งที่แล้วว่าในการให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานได้อานิสงส์ร้อยเท่าจากที่ทำให้ขนมปังก้อนหนึ่งอีกหน่อยก็ได้100 ก้อนให้กับบุคคลมนุษย์ทั่วไปผู้ทุศีลได้อานิสงส์1,000ให้บุคคลผู้มีศีลได้อานิสงส์100,000ไม่ได้ปุถุชนนะมีศีลถ้าให้บุคคลนอกศาสนาแต่ทำสมาธิได้อานิสงส์เป็น100,000 โกฏก็คือล้านเท่าถ้าหากให้ทานกับบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อโสดาปัตติมรรคได้อานิสงส์เป็นอาสงไขยเท่าคำว่าสงไขยนี้ก็แปลตรงตัวแปลว่านับไม่ได้อาสังขยะสังขยาแปลว่านับขนมปังสังขยานี่แหละสังขยาแปลว่านับสังขยะแปลว่านับประมาณไม่ได้ฉะนั้นไม่ต้องกล่าวยิ่งกว่านั้นคือคนที่ถึงความเป็นพระโสดาบันย่อมมีอานิสงส์ที่ประมาณไม่ได้ประมาณไม่ได้แค่ไหนจะไปดูข้างหน้าจะกล่าวถึงในเวลามสูตรให้สูงขึ้นไปโดยลำดับสวัสดีญาติมิตรสาธุชนทุกท่านนะครับในการบรรยายธรรมในหัวข้อ